วันนี้ร้อนจังเลย งั้นเราไปหาอะไรหวานๆเย็นๆกินกันดีกว่า ไปพี่มีโปรโมชั่นหรือเมนูอะไรแนะนำไหมครับ มีอยู่แล้วน้อง ตอนนี้ร้านเรากำลังฮิตเลย เป็นตัวของสตรอเบอรี่หิมะร้านเราเนี่ยมีกิจกรรมพิเศษสำหรับลูกค้าเลย ก็คือคนที่สามารถบอกชื่อร้านของเราเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษได้เนี่ยลดไปเลยแก้วละ5 บาทน้อง ว้าว ใช่น้องลองสั่งได้เลยนะ เพราะพี่เคยกินแล้วน่ะ อร่อยมาก สั่งได้เลย ว้าว น่าสนใจนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองไปซื้อกินดูพี่ ขอบคุณมากครับ อร่อยจัดอ่ะ